กินตะบานนี่เป็นเบาหวานมาจอดอยู่หลังเลยอ้าวตบมือHappy birthday to you Happy birthdayเอาสิพอละเอาสิถ้าป้าหวานมาป้าเราเมนูเอาไปเซนมาดันใจเด้อจะเป็นล่อเนาะแล้วตั้งนั่งนั่ง